แก่นแท้ของพุทธธรรมคือการปฏิบัติให้รู้แจ้งไม่ใช่เพียงการท่องจำเมื่อเอ่ยถึงพระพุทธศาสนาหลายคนมักเข้าใจว่าความรู้ความจำและการศึกษาพระไตรปิฎกคือสาระสำคัญของธรรมแต่แท้จริงแล้วหัวใจของคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ได้อยู่ที่การสะสมข้อมูลทางปัญญาแต่อยู่ที่การนำความรู้นั้นไปปฏิบัติจริงจนเกิดผลเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนจิตเปลี่ยนความเข้าใจจากภายในดังพระดำรัสว่าผู้รู้แจ้งสรรพสิ่งในโลกไม่ใช่ผู้เห็นธรรมแต่ผู้รู้แจ้งในกายใจตนเองชื่อว่าผู้เห็นธรรมในยุคปัจจุบันผู้คนจำนวนไม่น้อยหลงเข้าใจว่าการเรียนธรรมะคือการอ่านหนังสือจำนวนมากท่องจำศัพท์บาลีหรือจดจำพระสูตรให้ได้มากที่สุดยิ่งพูดได้ไพเราะยิ่งแสดงธรรมได้อย่างสง่างามก็ยิ่งเชื่อว่าตนเองรู้ธรรมแต่ความรู้เช่นนั้นมักเป็นเพียงความจำบนแผ่นกระดาษในสมองไม่ได้ซึมลึกลงไปในจิตไม่ได้นำพาไปสู่ความพ้นทุกข์ตามเป้าหมายแห่งพุทธธรรมเรื่องราวของพระโปธิละเถระผู้รู้เยอะแต่ไม่รู้ธรรมที่แท้จริงพระไตรปิฎกเล่าถึงพระโปธิละเถระพระผู้แตกฉานในพระธรรมคำสอนใดของพระพุทธเจ้าท่านท่องจำได้หมดพูดเก่งแสดงธรรมไพเราะเป็นที่เลื่อมใสของผู้ฟังนับไม่ถ้วนแต่ท่านมีปัญหาใหญ่เพียงข้อเดียวท่านไม่ปฏิบัติท่านไม่เห็นกายใจตนเองความรู้ของท่านเป็นเสมือนใบลานที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยตัวหนังสือแต่ไร้ซึ่งรสของธรรมไร้การรู้แจ้งไร้การแปลเปลี่ยนภายในพระพุทธเจ้าจึงตั้งฉายาท่านว่าพระใบลานเปล่าเพื่อให้ท่านได้ตระหนักว่าธรรมะไม่ใช่สิ่งที่รู้ด้วยสมองแต่เป็นสิ่งที่ต้องพิสูจน์ในจิตด้วยการลงมือฝึกดูกายดูใจของตนเองเมื่อท่านละทิฏฐิความจริงจึงปรากฏเมื่อได้สำนึกในความบกพร่องพระโปธิละเถระจึงวางทิฏฐิความสำคัญตนและเริ่มต้นใหม่เหมือนผู้ไม่มีอะไรเลยท่านไปขอเป็นศิษย์สามเณรผู้บรรลุธรรมขอให้สามเณรสอนวิธีปฏิบัติอย่างแท้จริงเมื่อท่านเริ่มลงมือปฏิบัติสังเกตลมหายใจดูกายดูใจเห็นความเกิดดับของความคิดเห็นอารมณ์ไม่ใช่ตัวตนความรู้เดิมที่เคยมีจึงกลับมามีชีวิตและกลายเป็นปัญญาไม่ใช่เพียงข้อมูลท้ายที่สุดท่านได้บรรลุธรรมตามที่พระศาสนามุ่งหมายนี่คือหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าการปฏิบัติฝึกสติสร้างความรู้สึกตัวแม้เพียงเล็กน้อยแต่ทำจริงย่อมประเสริฐกว่าการจดจำธรรมะเป็นพันบททำไมปฏิบัติสำคัญกว่าความรู้พระพุทธเจ้าทรงสอนชัดว่าธรรมะไม่ใช่ศาสนาแห่งความเชื่อแต่เป็นศาสตร์แห่งการพิสูจน์ไม่ใช่ให้เชื่อพระพุทธเจ้าแต่ให้รู้ตามที่พระองค์รู้หนทางไม่ได้เกิดจากการพูดหรือคิดแต่เกิดจากการฝึกคนนับถือพระพุทธศาสนาจำนวนมากจึงติดอยู่ในกับดักความรู้โดยไม่เคยสัมผัสความจริงเพราะธรรมะแท้ไม่ได้อยู่ในหนังสือแต่อยู่ในความรู้ตัวเมื่อกายเคลื่อนไหวความเห็นความคิดเกิดและดับความรู้ทันอารมณ์ความโกรธความโลภความหลงการเห็นว่าไม่มีสิ่งใดเป็นตัวเราของเราเมื่อเห็นเช่นนี้จิตจึงหลุดพ้นอย่างเป็นเหตุเป็นผลโดยไม่ต้องอาศัยความเชื่อหรือปาฏิหาริย์ใดๆแล้วเราควรทำอย่างไรในฐานะผู้เริ่มต้นไม่ต้องเริ่มด้วยการอ่านพระไตรปิฎกหลายเล่มไม่ต้องท่องบาลีไม่ต้องเป็นนักวิชาการธรรมะแต่ให้เริ่มจากการใส่ใจในปัจจุบันขณะเริ่มวันนี้เริ่มเดี๋ยวนี้หายใจเข้ารู้ว่าหายใจเข้าหายใจออกรู้ว่าหายใจออกเดินรู้สึกที่เท้าสัมผัสพื้นเห็นความคิดรู้ทันความคิดมีอารมณ์รู้ว่าอารมณ์กำลังเกิดนี่คือประตูของสตินี่คือฐานของปัญญาและนี่คือหนทางที่พระพุทธเจ้าสอนทุกยุคทุกสมัยสติคือพื้นฐานปัญญาคือผลลัพธ์ความหลุดพ้นคือเป้าหมายสรุปว่าพุทธธรรมไม่ต้องการผู้รู้มากแต่ต้องการผู้ลงมือทำ
ไม่ต้องการนักเทศน์ที่ไพเราะแต่ต้องการผู้ที่รู้แจ้งในตนเองไม่ต้องการใบลานที่เต็มไปด้วยตัวอักษรแต่ต้องการจิตที่กล้ารู้ความจริงหากวันนี้คุณได้ฟังเรื่องราวนี้แล้วเพียงยิ้มแล้วผ่านไปคุณก็ไม่ต่างจากพระใบลานเปล่าในอดีตแต่ถ้าคุณเริ่มหายใจอย่างมีสติตั้งแต่ลืมตาในเช้าวันพรุ่งนี้แม้เพียงหนึ่งลมหายใจคุณก็ได้เริ่มเดินบนหนทางแห่งพระพุทธเจ้าแล้วขอให้ทุกท่านมีแรงบันดาลใจขอให้ทุกท่านลงมือปฏิบัติขอให้ธรรมะเปลี่ยนชีวิตคุณจากผู้รู้เป็นผู้ตื่นรู้สาธุ